เราจะมาดูกันว่านาฬิกาเรือนที่แพงที่สุดในโลกนะครับปี 2021 มีแบรนด์อะไรบ้างและมีความพิเศษอย่างไรมาดูกันครับสวัสดีครับผมชื่อเล็กมโนนะครับถ้าพูดถึงนาฬิกาแบรนด์ที่แพงที่สุดในโลกนะครับมีความน่าสนใจมากเลยและมูลค่าของเขารวมกันทั้งหมดเนี่ยราคาหลักเป็นพันล้านเลยนะครับแต่ก่อนอื่นกดไลค์กด Subscribe ให้กับวิดีโอตอนนี้เลยนะครับนาฬิกาเรือนแรกคือ Graf Hallucination มูลค่าของเขาคือ55 ล้าน US ดอลลาร์นะครับนาฬิกาเรือนนี้ที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะเหมือนกับเครื่องประดับที่ดูเวลาได้มากกว่านะครับมีจุดแนวคิดหรือเริ่มต้นตั้งแต่มิสเตอร์กราฟเขาทำการสะสมอัญมณีนะครับในส่วนประดับของอัญมณีทั้งหมดของนาฬิกาเรือนนี้เป็นเพชรสีไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองคอนยักเขียวมะกอกสีฟ้าหรือสีแดงชมพูนะครับมันประกอบไปด้วยการเจรไนคัตติ้งหลากหลายและวาไรตี้มากเลยนะครับการเจรไนของเพชรเนี่ยถูกทำเพื่อสำหรับนาฬิกาเรือนนี้เรือนเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นรูปทรงเอเมอรัลที่เราคุ้นเคยกันนะครับเป็นสี่เหลี่ยมด้านตัดเป็นรูปทรงหัวใจเป็นรูปทรงมาคีและเป็นรูปทรงลูกแพรอันนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันนะครับแม้แต่ผมพูดเนี่ยยังพูดไม่เข้าปากเลยนะครับเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นหนึ่งเดียวของโลกเลยก็ว่าได้ที่มีมูลค่าที่สูงมากนะในฉายาของนาฬิการุ่นนี้คือ hallucination เนี่ยหมายถึงเป็นภาพหลอนใช่ไหมแต่ว่าในความคิดผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวลาเราจ้องนาฬิกาเรือนนี้นะครับมันจะเต็มไปด้วยประกายของเพชรไม่ว่าจะเป็นการกระทบแสงในเหลี่ยมเพชรต่างๆมากมายเนี่ยและเต็มไปด้วยสีสันรวมแล้วทั้งหมด110กะรัตนอกจากนั้นยังมีที่หน้าปัดเขาประกอบไปด้วยเพชรสีชมพูที่รองรับกับเข็มนาทีและชั่วโมงนะครับมีแค่2เข็มเท่านั้นครับและกลไกของเขาที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นระบบควอร์ตนะฮะเหมาะกับคุณสุภาพสตรีสุดๆเลยนะครับต่อไปคือแบรนด์ที่2นะครับ Jacob Co นะครับรุ่นของเขาคือ Billionaire Ahsoka ราคาของเขา18 ล้าน US ดอลลาร์นะครับมูลค่าของเขานั้นจริงๆแล้วถูกกว่าในเรือนที่1มากเลยนะแต่ว่าเรามาดูรายละเอียดว่านาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับที่ถูกทำให้นาฬิกานั้นเป็นเหมือนเพชรที่เกาะอยู่บนข้อมือแบบเรียกว่าเป็นทั้งก้อนเลยนะมันมีรายละเอียดที่ดีแบบนี้ครับหน้าปัดของเขานั้นเป็นการทำแบบสเกเลตันนะและสเกเลตันของเขาเนี่ยมาพร้อมกับกลไกทูบิยองความแพงของเขาไม่ได้อยู่ที่กลไกแล้วนะแต่อยู่ที่องค์ประกอบทั้งตัวเรือนและสายคล้องข้อมือนะครับเพราะว่าถูกใส่เพชรจำนวนที่มากเนี่ยเรามาดูที่ตัวเรือนก่อนว่าถูกเจรไนเป็นเพชรเม็ดไซส์ใหญ่เป็นเหลี่ยมเอเมอรัลฝังลงบนตัวเรือนทั้งหมด37กะรัตและสายคล้องข้อมือหมายถึงสายตัวเรือนนี้จำนวนทั้งหมด151กะรัตนะครับและเม็ดมะยมของเขาเป็นแบบเจรไนเฉพาะเม็ดมะยมนั้นมีความแปลกแตกต่างนะครับเจรไนในขนาดคือ 0.35 กะรัตรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเกือบ200กะรัตและที่เราเห็นเพชรจำนวนมากที่สุดนะครับคือจำนวนของเพชรที่อยู่บนสายนาฬิกาเรือนนี้เต็มไปด้วยเพชรที่เจรไนเป็นแบบอโศกาคัตหรือเราเรียกกันว่าเป็นพระเจ้าอโศกนั่นเองนะครับคำนี้มีที่มาครับเนื่องจากว่าที่มาของเพชรทั้งหมดของนาฬิกาเรือนนี้ไม่ว่าจะเป็นคัตติ้งหรือเรียกว่าเป็นการเจรไนนะมาจากประเทศอินเดียทั้งหมดเลยนะครับแสดงว่าการค้นหาหรือเฟ้นหาเพชรที่ดีที่สุดของนาฬิการุ่นนี้เนี่ยตรงตามชื่ออโศกานะครับถ้าเราดูนาฬิกาเรือนนี้แล้วเห็นภาพของเพชรเนี่ยที่มันมีแสงสะท้อนมากๆครับคุณอาจจะลองโฟกัสที่หน้าปัดและด้านหลังก็ได้นะครับมันเป็นแบบสเกเลตันเนอะมองทะลุได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังครับกระจกของเขามีการเคลือบกันแสงสะท้อนมันคือซับไฟร์ในแบบที่คุณสามารถมองทั้งหน้าปัดบนตัวเรือนข้างหลังไปดูกันต่อนะครับตัวที่3นาฬิกา Hublot Big Bang Diamond นะครับ
นาฬิกาเรือนนี้เวลาผมมองเห็นเพชรเนี่ยโหเรียกว่ามันวาไรตี้จริงๆเนื่องจากว่ามีการเจรไนในรูปแบบของเพชรอยู่บนเนี่ยมากมายเลยนะครับระดับการใช้เพชรของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบ VVS1 แล้วก็เพชรที่อยู่บนตัวเรือนและบนหน้าปัดของเขานะครับเป็นการใช้เพชรบาเก็ตทั้งหมดเป็น100 กะรัตและเหลี่ยมเอเมอรัลด์คัทนะครับอยู่บนสายข้อมือนั้นจำนวน6 เม็ดเบัลเริ่มเลยนะใหญ่มากๆและอีกเม็ดหนึ่งเป็นการเจรไนแบบโรสคัทมันเป็นเม็ดเดียวที่เป็นทรงกลมนะอยู่บนเม็ดมะยมนั่นเองรวมแล้วเบ็ดเสร็จ 1,282 เม็ดนะครับนาฬิกาเรือนนี้เป็นตัวเรือนไวโกลด์มีน้ำหนักเยอะนะฮะแต่ถูกทดแทนด้วยความเบาของเพชรรู้ไหมฮะว่าเพชรถึงแม้ว่าจะ1,000 กว่าเม็ดแต่น้ำหนักของเขาเนี่ยน้ำหนักเบานะครับเพราะฉะนั้นการคัดสรรเพชรเนี่ยที่มาอยู่บนนาฬิกาฮูโบบิ๊กแบงเนี่ยเต็มไปด้วยคุณค่ามูลค่าที่มาพร้อมกับราคา5 ล้าน US ดอลลาร์นะครับลองคูณกันดูแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าของนะครับคุณต้องใช้เวลา14 เดือนนะครับในการสร้างนาฬิกาเรือนนี้หมายถึงถ้าคุณจะสั่งจองคุณทำอันนั้นได้เลยนะครับต่อไปมาดูนาฬิกาเรือนที่4นะครับสำหรับนาฬิกาเรือนที่4นะครับมีความพิเศษดังนี้นะครับเนื่องจากว่า3เรือนที่ผมได้พูดไปนะเป็นนาฬิกาที่คุณจับต้องได้ยากจริงนะครับผมเนี่ยเห็นเนี่ยผมยังว้าวเลยนะแต่ว่าเรือนที่4เนี่ยเป็น Rolex Oyster Pearl Master เป็นนาฬิกาที่คุณจับต้องได้นะครับมันมาพร้อมกับขนาดตัวเรือน39 มิลแต่ว่าความสวยประกายเพชรของเขาเนี่ยไม่แพ้3เรือนแรกนะครับในบรรดานาฬิกาที่ผมพูดมาทั้งหมดรวมถึงเรือนนี้4เรือนเนี่ยผมพูดถึงนาฬิกาที่เต็มไปด้วยคุณค่าและอัญมณีที่อยู่บนนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะครับนาฬิกา Rolex Oyster Pearl Master นะครับชื่อของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คุ้นกับเรามากเท่าไหร่แต่ว่าคุณรู้ไหมว่านาฬิการุ่นเนี่ยเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่อยู่บนสุดยอดของตัวเรือนโลหะประเภททองคำนะครับถ้าเราพูดถึง Pearl Master ไม่มีวัสดุอื่นนะครับยกเว้นว่าจะต้องเป็นแร่ทองคำ 18K ขนาด39 มิลเนี่ยมาพร้อมกับเพชรแบบนี้นะครับอยู่บนข้อมือของคุณผู้หญิงก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับนาฬิกาของเขามาพร้อมกับราคาที่เราสามารถจับต้องได้นะไม่แพงนะครับประมาณ 200,000 US ดอลลาร์แค่นั้นเองนะครับไม่ว่านาฬิกาเรือนหนึ่งจะถูกใส่อัญมณีเนี่ยมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะครับนาฬิกา Rolex รุ่น Pearl Master เนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับมันจะประกอบไปด้วยเพชรทั้งหมดเนี่ย3 มิตินะฮะคือ 1ในหน้าปัดของเขาการให้ความสำคัญในการเรียงเพชรของ Rolex เนี่ยคือเป็นชั้นเลิศในเหลี่ยมองศาของเพชรทุกเม็ดเนี่ยจะจับให้อยู่ในทิศทางเดียวกันทั้งหมดอันนี้คือความตั้งใจของแบรนด์ที่เป็นสุดยอดของการทำอัญมณีด้วยเช่นกันครับต่อจากนั้นเราไปดูตำแหน่งของขอบนะครับนาฬิกาในรุ่นต่างๆเราจะเห็นว่ามีการใส่ขอบเพชรด้วยเช่นกันแต่คุณรู้ไหมครับว่าการให้รายละเอียดของการทำขอบเนี่ยเพชรที่อยู่ในหน้าปัดก็เรียกว่ายากแล้วนะครับแต่เพชรที่อยู่นอกหน้าปัดหรืออยู่ตรงขอบเนี่ยจะเป็นวิธีการที่ฝังให้เพชรนั้นไล่เรียงกันเพราะฉะนั้นการคัดสรรเพชรทั้งหมดที่อยู่กับนาฬิกา Rolex เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับเขาจะต้องทำให้น้ำเนี่ยมีระดับความขาวในแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือความยากนะครับต่อจากนั้นเรามาดูในส่วนที่ฝังอยู่บนตัวเรือนและสายการฝังอยู่บนตัวเรือนเนี่ยเราจะเห็นได้โดยมากแต่การฝังเพชรลงบนสายเนี่ยเราจะเห็นว่ามีน้อยมากทำไมถึงเป็นแบบนั้นในอดีตนะครับถ้าคุณเข้าใจว่าคุณอยากจะเป็นบุคคลที่ใส่นาฬิกา Rolex ที่เหนือกว่าความเป็นปกติทั่วไปคุณต้องออเดอร์นาฬิกาแล้วเนี่ยเข้าไปที่บริษัท Rolex เรียกว่าเป็นการทำแบบพรีออเดอร์นะครับคุณต้องใช้เวลาให้กับแบรนด์เขาเนี่ยทำการฝังอัญมณีบนนาฬิการุ่นนั้นนะครับใช้ระยะเวลาเป็นปีแต่ในปัจจุบันเนี่ยรุ่น Pearl Master บนหน้าเว็บไซต์ของ Rolex คุณสามารถสืบค้นหาได้นะครับแบรนด์ของเขาเนี่ยมีการฝังอัญมณีแบบเนี้ยทั้งหมดคือทั้งสายขอบและหน้าปัดนะครับที่ผมเห็นนะครับมีอยู่รุ่น Pearl Master รุ่นนี้ที่เสิร์ฟความพิเศษมาให้กับพวกเราใน4แบรนด์เนี่ยที่ผมได้พูดมานะครับไม่ว่าคุณจะชื่นชมเพชรอัญมณีสีต่างๆนะครับเป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่หรือว่าเป็นการเจรไนรูปทรงต่างๆล้วนแล้วแต่อยู่บนนาฬิกาของทุกๆแบรนด์หากคุณมีความสนใจที่จะทำอัญมณีลงบนนาฬิกาของคุณไม่ว่านาฬิกาของคุณเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแบรนด์ทั้ง4แบรนด์เนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับวิธีการทำอัญมณีเนี่ย
ไม่ใช่ทำได้โดยง่ายหรือทำในระดับแบบทั่วไปนะครับแต่กลไกการทำงานของการฝังอัญมณีก็จะต้องซับซ้อนเหมือนกับการออกแบบกลไกของนาฬิกาด้วยเช่นกันหากคุณเริ่มเข้าใจถึงความสำคัญของอัญมณีที่อยู่บนนาฬิกานะครับให้คุณติดต่อมาที่โซไลเซอร์เป็นผู้ที่ฝังอัญมณีลงบนนาฬิกาในหลากหลายรูปแบบและเป็นการทำผลงานในระดับมาสเตอร์พีซด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นการให้ความสำคัญกับอัญมณีที่เข้ามาอยู่บนนาฬิกาของเรานั้นก็เป็นอะไรที่สุดยอดด้วยเช่นกันนะครับพบกับผมเล็กมโนในตอนหน้านะครับ